สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องผีทฤษฎีหลอนถ้าคุณกำลังฟังหรืออ่านเรื่องนี้อยู่ผมขอให้คุณเชื่อทุกคำที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้เพราะมันไม่ใช่เรื่องแต่งมันไม่ใช่ตำนานและมันไม่ใช่ความฝันร้ายแต่มันคือความทรงจำที่กัดกินผมอยู่ทุกวันนี้คือเหตุผลที่ทำให้ผมไม่กล้าปิดไฟนอนอีกเลยตลอดชีวิตทุกอย่างเริ่มต้นจากโปรเจกต์จบของพวกเรา4 คนทีมที่มากกว่าเพื่อนแต่เป็นเหมือนครอบครัวมีผมไอคนที่เชื่อมั่นในสิ่งที่กล้องเห็นมากกว่าเรื่องเล่ามีเมย์แฟนของผมเธอคือมันสมองของทีมเป็นหนอนหนังสือที่หลงไหลในประวัติศาสตร์และตำนานโบราณมีวินเพื่อนซีร่างใหญ่ใจดีของเราผู้เป็นทั้งคนขับรถและบอดี้การ์ดและสุดท้ายฝ้ายน้องเล็กสุดของกลุ่มรอยยิ้มของเธอสดใสเหมือนโลกทั้งใบมาอยู่ตรงหน้าโปรเจกต์ของเราคือความเชื่อที่ถูกลืมเราจะเดินทางไปถ่ายทำสารคดีเกี่ยวกับหมู่บ้านลึกลับแห่งหนึ่งทางภาคใต้ที่ว่ากันว่าตัดขาดจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิงในตอนนั้นสำหรับผมมันคือการผจญภัยที่น่าตื่นเต้นที่สุดในชีวิตแต่ถ้าผมรู้ว่าปลายทางของมันคือนรกผมคงจะหันรถกลับตั้งแต่วินาทีแรกเราขับรถลึกเข้าไปในป่าทึบลึกจนสัญญาณโทรศัพท์หายไปนานแล้วสองข้างทางมีแต่ต้นไม้สูงใหญ่บดบังแสงแดดจนดูเหมือนเวลาเย็นตลอดทั้งวันอากาศร้อนอบอ้าวและชื้นเหนียวเหนอะหนะแต่สิ่งที่แปลกที่สุดคือความเงียบครับมันเงียบเกินไปไม่มีเสียงนกไม่มีเสียงสัตว์มีเพียงเสียงเครื่องยนต์ของเราที่ดังแบกความเงียบนั้นเข้าไปและแล้วเราก็เจอหมู่บ้านไม้เก่าๆที่ซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาเหมือนหลุดออกมาจากหน้าประวัติศาสตร์ไม่มีไฟฟ้าไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆแต่สิ่งที่ทำให้พวกเราทั้ง4 คนต้องหยุดชะงักไม่ใช่ความเก่าของมันแต่เป็นสายตาของชาวบ้านที่ออกมายืนมองเราพวกเขายืนนิ่งไม่ยิ้มไม่ทักทายดวงตาทุกคู่จับจ้องมาที่พวกเราเป็นสายตาที่ว่างเปล่าเหมือนมองทะลุตัวเราไปและบนผิวหนังของทุกคนไม่เว้นแม้แต่เด็กเล็กๆมีรอยสักประหลาดเหมือนกันหมดเป็นลายเส้นเรขาคณิตสีดำสนิทที่ดูโบราณและขัดตาความอึดอัดนั้นคงมาจนหลายนาทีจนกระทั่งชายชราคนหนึ่งเดินออกมาเขาแนะนำตัวเองว่าชื่อโต๊ะครูฮาซันเป็นผู้นำหมู่บ้านรอยยิ้มของเขาดูใจดีน้ำเสียงของเขาดูน่าเชื่อถือเขาบอกว่าหมู่บ้านของเขานับถือยินผู้พิทักษ์ป่าและรอยสักนั้นคือสัญลักษณ์แห่งการคุ้มครองคำว่าคุ้มครองในวันนั้นผมยังไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริงของมันคืนแรกผมนอนไม่หลับผมได้ยินเสียงสวดมนต์ที่ดังแว่วมาจากในป่ามันไม่ใช่ภาษาที่ผมรู้จักมันเป็นท่วงทำนองที่ฟังแล้วรู้สึกเย็นเยียบไปถึงกระดูกสันหลังผมปลุกเมย์ให้ฟังแต่เธอบอกว่าเธอไม่ได้ยินอะไรเลยผมเริ่มคิดว่าผมอาจจะหูแว่วไปเองวันต่อมาความผิดปกติเริ่มชัดเจนขึ้นฝ้ายกำลังนั่งวาดรูปหญิงชราคนหนึ่งจู่ๆเธอก็หน้าซีดเผือดแล้ววิ่งมาหาผมพี่รอยสักมันขยับได้ผมมองตามที่เธอบอกตอนแรกผมไม่เห็นอะไรแต่เมื่อเพ่งมองดีๆผ
ผมสาบานได้ว่าผมเห็นลายเส้นสีดำนั้นมันเคลื่อนไหวจริงๆเหมือนมีหนอนสีดำชอนชัยอยู่ใต้ผิวหนังของหญิงชราคนนั้นตอนบ่ายวินกลับมาจากลำธารด้วยท่าทางตื่นๆเขาเจอรอยเท้าที่ใหญ่กว่าเท้าคนปกติเกือบ2 เท่ามีเล็บแหลมคมจิกลงไปในดินเราทุกคนเริ่มมองหน้ากันความตื่นเต้นในการผจญภัยตอนนี้มันถูกแทนที่ด้วยความกลัวที่เริ่มก่อตัวขึ้นช้าๆเมย์พยายามค้นคว้าจากหนังสือตำนานที่เธอเอามาด้วยเธอเจอบันทึกสั้นๆที่พูดถึงสัญลักษณ์ที่คล้ายกับรอยสักของชาวบ้านแต่ความหมายที่บันทึกไว้มันไม่ได้แปลว่าการคุ้มครองแต่มันแปลว่าตราประทับและแล้วคืนแห่งฝันร้ายที่สุดในชีวิตของผมก็มาถึงฝ้ายเริ่มมีไข้สูงตัวร้อนเหมือนไฟเธอเริ่มเพ้อบอกว่ามีเงาดำยืนอยู่ที่มุมห้องจ้องมองเธอไม่หยุดผมพยายามเข้าไปวัดไข้แต่แล้วฝ้ายก็กรีดร้องออกมาสุดเสียงดวงตาของเธอดวงตาที่เคยสดใสของน้องเล็กที่เรารักมันกลายเป็นสีดำสนิททั้งดวงมันอยู่ในหัวช่วยด้วยเอามันออกไปเธอตะโกนด้วยเสียงที่แหบพร่าและผิดเพี้ยนไปจนแทบไม่ใช่เสียงของเธอเราตัดสินใจทันทีว่าจะต้องออกจากที่นี่วินวิ่งไปอุ้มฝ้ายที่กำลังชักดิ้นชักงอแต่ทันทีที่เปิดประตูออกไปเราก็พบว่าชาวบ้านทั้งหมู่บ้านมายืนล้อมบ้านพักของเราไว้พวกเขายืนนิ่งในความมืดดวงตาว่างเปล่าเหมือนเดิมแต่ในมือของบางคนถือมีดพระที่สะท้อนแสงจันทร์อย่างน่าขนลุกโต๊ะครูฮาซันเดินแหวกวงล้อมออกมาเขามองฝ้ายด้วยสายตาที่ผมอ่านไม่ออกและพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาว่าเธอถูกเลือกแล้วนี่คือเกียรติของเธอวินาทีนั้นผมไม่คิดอะไรอีกแล้ววินตะโกนให้ผมกับเมย์วิ่งไปที่รถส่วนตัวเขาก็ใช้ร่างกายใหญ่โตพุ่งชนฝ่าวงล้อมชาวบ้านออกไปเราวิ่งแบบไม่คิดชีวิตไปที่รถผมโดดขึ้นไปนั่งฝั่งคนขับบิดกุญแจสุดแรงเงียบเครื่องยนต์ไม่ติดเหมือนมีใครบางคนจงใจทำให้มันพังและทันใดนั้นทุกอย่างก็ดับมืดเสียงสวดมนต์ที่ผมเคยได้ยินไกลๆตอนนี้มันดังขึ้นพร้อมกันรอบทิศทางมันดังอยู่ในหัวของผมดังจนผมอยากจะทุบหัวตัวเองให้สลบไปเมย์กรีดร้องชี้ไปที่ชายป่าผมหันไปมองและภาพที่ผมเห็นจะตามหลอกหลอนผมไปจนวันตายมันยืนอยู่ตรงนั้นสิ่งที่ผมไม่สามารถเรียกมันว่าอะไรได้มันเป็นเหมือนเงาดำที่รวมตัวกันเป็นร่างสูงใหญ่กว่าต้นไม้แขนขาของมันยาวผิดส่วนบิดเบี้ยวอย่างผิดธรรมชาติและท่ามกลางเงาดำนั้นมีดวงตาสีแดงเพลิง2 ดวงกำลังลุกไหม้จ้องมองมาที่พวกเราผมทำในสิ่งที่ขี้ขลาดที่สุดในชีวิตผมเปิดประตูรถแล้ววิ่งผมทิ้งเพื่อนทิ้งแฟนผมวิ่งเข้าไปในป่าอย่างบ้าคลั่งโดยไม่หันกลับไปมองผมได้ยินเสียงกรีดร้องของเมย์และเสียงคำรามของวินอยู่ข้างหลังก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบลงผมซ่อนตัวอยู่ในโพรงไม้ตลอดทั้งคืนตัวสั่นเทาด้วยความกลัวและความรู้สึกผิดจนแทบเป็นบ้าพอเช้ามาผมรวบรวมความกล้าทั้งหมดกลับไปที่หมู่บ้านมันว่างเปล่าไม่มีใครอยู่เลยสักคนเหมือนหมู่บ้านทั้งหมู่บ้าน
ไม่เคยมีอยู่จริงรถของเรายังจอดอยู่ที่เดิมแต่บนฝากระโปรงรถมีสัญลักษณ์รอยสักนั่นถูกเขียนไว้ด้วยเลือดสดๆผมเดินอย่างไร้จุดหมายในป่าเป็นเวลา2 วันก่อนที่ทีมค้นหาจะมาเจอผมพวกเขาไม่เชื่อเรื่องที่ผมเล่าไม่มีใครเชื่อหลักฐานเดียวที่ผมมีคือกล้องวิดีโอแต่ฟุตเทจส่วนใหญ่มันเสียหายเหลือเพียงภาพสุดท้ายที่กล้องบันทึกไว้ได้ก่อนที่แบตจะหมดมันเป็นภาพดวงตาสีแดงเพลิงคู่นั้นที่กำลังจ้องมองตรงมาที่เลนผมรอดมาได้แต่ผมไม่ได้มีชีวิตอยู่ทุกคืนผมนอนฝันเห็นใบหน้าของเมย์วินและฝ้ายผมได้ยินเสียงสวดมนต์นั่นในหูและบางครั้งเวลาที่ผมมองกระจกผมรู้สึกเหมือนเห็นลายเส้นสีดำจางๆกำลังก่อตัวขึ้นช้าๆบนผิวหนังของผมดังนั้นถ้าคุณเคยได้ยินเรื่องราวของหมู่บ้านที่ถูกลืมหรือตำนานเกี่ยวกับผู้พิทักษ์ป่าจงอยู่ให้ห่างเพราะบางครั้งสิ่งที่ถูกลืมไปแล้วมันก็แค่นอนรอให้คนโง่ๆอย่างพวกผมเดินเข้าไปหามันเอง